เจียวผมใส่แต่รสดีครับใส่แต่รสดีไฟไม่แรงเลยครับฟืนผมจะเพิ่มฟืนในตอนผัดนะเจียวหอมๆข้าวสวยร้อนๆเด็ดที่กันครับไข่เจียวใส่แต่รสดีรสดีกันก๋วยเตี๋ยวนะสีกำลังสวยครับเหี่ยวแน่นอนครับโอเคครับไม่มีเนื้อมีหน่อไม้ครับเนื้อหน่อไม้พริกหยวกและมะกรูดกระชายเป็นเนื้ออะไรครับโอ้ใหม่ผมใส่ผมไม่ค่อยแรงครับเพราะว่าถ้าเพิ่มฟืนมันควันครับมันมองไม่เห็นการผัดผมเลยเอาฟืนออกใส่วันสั่งมันครับค่อยเห็นอาหารชัดถ้าผมเพิ่มฟืนมันจะมีควันขึ้นมาบังอาหารน้ำปลากระเทียมขาวน้ำตาลผงอูมามิรสดีรสดีเดี๋ยวสูตรมั่วอีกอะในผมแต่งสีเองเลยดูทำขึ้นก็แบบมีน้ำทิ้งไว้ครับน้ำจากใบกะเพรานะมันสั้นเลยครับเดี๋ยวเนื้อจะแข็งเราอยากชิมครับแจ่มผัดเผ็ดเนื้อหน่อไม้เรียบร้อยครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ สวัสดีครับนี่เลยผัดเผ็ดเนื้อใบกะเพราผัดเผ็ดเนื้อน่องลายใบกะเพราไข่เจียวกับน้ำซุปใส่น้ำซุปผงก๋วยเตี๋ยวครับมาครับแซมกันเลยดูดิเนื้อน่องลายยอดครับที่ไทยเพิ่งปลูกครับมีห่วงเดียวเบิดต้นไข่เจียวเนื้อลายชิ้นโตๆเลยครับผ
อ้บนไข่เจียวอย่าได้ใส่มือครับผัดกะเพรามีกินไหม้นะครับกินไหม้ของพริกมื่อเช้ารัดซื้อแตงกวาจากรถตลาดนะครับรถพุ่มพ่วงบ่มีเบิดเมื่อวานรัดซื้อถั่วงอกเบิดมีแต่แตงนี่รัดซื้อแตงเลยได้ต้นหอม10 บาทนี่ผมเนี่ยเยอะน้ำปลามากเลยครับเยอะน้ำปลามาเลยเพิ่มความหอมมีกระชายใบมะกรูดแล้วก็นี่ครับน้ำใหม่พริกหยวกเนื้อเน้นๆเขาผมใส่เป็นเขาเศษ60%เขามะลิ40%เป็นการหุงน้ำซุปก็ใส่ผงก๋วยเตี๋ยวเอาเลยครับเนื้อลายหั่นบางๆครับ
เกินเนื้อลายตรงการหั่นตรงหั่นแบบที่หนาๆเนี่ยครับเพราะว่ามันบางไรมันเสียนั่นอันนี้ของผมมันหน่อยผมเลยต้องหั่นบางๆมีอยู่3 ขีดสุดท้ายที่กินแบบ แข็งๆครับรอบนี้เอาแบบมีน้ำคุกคิกเปลี่ยนรสครับกินแต่เนี่ยเดิมได้เหมือนกันนะผมบริใส่พริกแกงนะครับพริกแกงนี่อยู่แต่บริใส่
ความเผ็ดมันนะมันสะสมครับนุ่มๆนี่ครับเนื้อลายอืมตาแตกโอ้พอดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากๆนะครับติดตามรับชมครับผมครับ